ดีค่ะมามือนี้มาพบกับช่องสร้างพระท่ามค่ะวันนี้เห็นหมามือนี้ห้าสิมาให้หมารอยเห็นมันมาอิ่มมา1 2 3มันไหลหรอกมันไหลหรอกมันไหลหรอกรอดมันไหลมาเด้อน้องสดว้ายมันไหลมันไหลมันไหนบ้างไอ้เมียไหมว้ายมันไหลข้าตะขาข้าจะขายตายข้าจะขายเร็วมาอีกวันไว้มานี่ออกมามึงนะเลือดผู้จัดการหมาน้ำหมาเนี่ยมันสนใจเสียยังน้ำสดว้ายเกิดขอบึงหน่อยดูนี่เส้นอ่ะแล้วมันเก็บนะเก็บมาวะมานี่ดึงออกคุยถ่ายคลิปกันมาหรอกคือว่านี่ไหมหันหน้ามาทุกคนน่ารักปะนี่เด้อกัดมือนะมากัดมือบ้านจูว้ายไปเลยก่อน